EP นี้นะครับก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ IBM นะครับ X3004 M3 นะครับตัวเนี้ยนะครับจ่ายพลังงานสูงสุดได้900 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ900 วัตต์นะครับคำนวณจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูตัวนี้นะครับคำนวณจาก12โวลต์นะครับแรงดันที่เขาจะทำออกมาเนี่ยก็คือแรงดันไฟ12โวลต์กับ5โวลต์ตัวนี้จะไม่ได้ทำแรงดันไฟ3โวลต์เข้ามานะครับแสดงว่าระบบเปิดเครื่องเนี่ยในเมนบอร์ดตัวเนี้ยนะครับจะไม่มีไฟสวิตช์3โวลต์ที่สามารถเปิดจากจะไม่สามารถจัมป์ออนจาก power supply เครื่องนี้ได้นะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าพอร์ตเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะครับนี่พอร์ตพินเอาท์เขาเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นพอร์ตตลาดนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะจัมป์ออนได้หรือทดสอบได้เพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยเราจะต้องตรวจซ่อมตามลำดับแล้วไล่ไดอะแกรมก่อนนะครับตัวนี้ผมเปิดเข้ามาแล้วนะครับรูปแบบก็เป็นสวิตชิ่งทั่วไปนะครับเมื่อเราเชี่ยวชาญระบบสวิตชิ่งแล้วไดอะแกรมทุกอย่างอยู่ในความทรงจำแล้วเนี่ยเราก็สามารถไล่ขั้นตอนตั้งแต่เสียบไฟบ้านเข้ามาได้เลยเสียบไฟบ้านเข้ามาปั๊บเนี่ยผ่านชุดไลน์ฟิลเตอร์นะครับบิดไดโอลี่ไฟนะครับสวิตช์สัญญาณด้วยขดลวด PFC นะครับเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุเสร็จปั๊บนะครับระบบก็จะทำการไดโดยใช้หม้อแปลงตัวนี้นะครับระบบการไดเนี่ยเราก็ต้องไปไล่อีกว่าเขาจัดระบบแบบไหนนะครับบางสวิตชิ่งเนี่ยอาจจะไม่พบ L ตัวนี้นะครับบางสวิตชิ่งที่ใช้ไฟกระแสต่ำๆอย่างเช่นสวิตชิ่ง5โวลต์หรือสวิตชิ่ง12โวลต์ที่ใช้กระแสต่ำๆเนี่ยอาจจะไม่พบขดลวด L แบบนี้นะครับขดลวด L แบบนี้คืออะไรนะครับขดลวด L ตัวนี้ก็คือเขาจะสวิตช์เป็นกระแสสูงแรงดันต่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นเอาพุตออกมาบางทีได้30โวลต์นะครับตัวนี้จะทำการบัคคอนเวอร์เตอร์หรือสวิตชิ่งลงนะครับด้วยวงจร L ตัวนี้นะครับเป็นการกำจัดสัญญาณออกนะครับเพื่อให้มีความเข้มข้นของกระแสสูงแล้วถูกปลดปล่อยออกไปนะครับแล้วก็เอาไปใช้งานผ่านตัวคาปาซิเตอร์เหล่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้กระแสสูงนะครับ12โวลต์เนี่ยจ่ายสูงสุดได้เรามาดูนะครับเนี่ย12โวลต์นะครับ12โวลต์เนี่ยเพื่อไปเลี้ยงเมนบอร์ดหรือ CPU จ่ายสูงสุดได้75แอมป์เลย12 7 84 428เท่าไหร่ครับ12 7 84428 96ตีไป8แอมป์นะตีไป80แอมป์12 8เท่าไหร่ครับ12 6 72 427 84 428 96เห็นไหม900 วัตต์12 8 96 960 วัตต์นะครับเนี่ยผมเขียนไว้900 วัตต์เนี่ยตัวนี้นะครับเขาจะสวิตช์กระแสได้ถึง70แอมป์เลยนะครับด้วยขดลวดตัวนี้ขดลวดตัวนี้ถือว่าเป็นการสะสมพลังงานในตอนขาออกแล้วก็สวิตช์สัญญาณใหม่นะครับรับสัญญาณเข้ามาเนี่ยเขาจะสะสมไว้ที่ตัวนี้ก่อนสะสมไว้แล้วก็ถูกค่อยๆปลดปล่อยออกไปนะครับจะทำให้กระแสอิ่มกระแสจ่ายกระแสได้สูงนะครับประมาณนั้นแล้วก็ถูกปลดปล่อยออกไปด้วยคาปาซิเตอร์เหล่านี้ตัวนี้เป็นคาปาซิเตอร์ของ power supply นะครับ power supply ฝั่งขาออกเท่านั้นนะครับเขาก็ใส่มาไว้ให้ประมาณหนึ่งเวลาที่ power supply ตัวนี้จะถูกนำไปใช้กับเมนบอร์ดตัวไหนหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเนี่ยปลายทางของผู้ผลิตของอุปกรณ์ตัวนั้นน่ะเขาจะนิยมใส่คาปาซิเตอร์มาอีกนะครับอาจจะเลือกใช้คาปาซิเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างเช่นคาปาซิเตอร์แบบอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับที่เป็นประสิทธิภาพสูงตัวดีๆเลยอาจจะเป็นคาปาซิเตอร์แบบ SMD หรือคาปาซิเตอร์แบบเทนทารัมก็ได้ที่ปลายทางนะเขาสามารถใส่ไปกี่ตัวก็ได้ยิ่งใส่ไปมากนะครับก็เก็บประจุได้มากกระแสก็จะอิ่มมากนะครับพลังงานประมวลผลหรือพลังงานการสวิตช์ความถี่ที่วงจรปลายทางจะเอาไปทำเนี่ยนะครับก็ได้ประสิทธิภาพสูงนะครับคาปาซิเตอร์พวกนี้ก็จะนิยมใช้ในการต่อแบบขนานกันนะครับขนานเพื่อให้ได้กำลังไฟฟ้าสูงนะครับคราวนี้เวลาเราตรวจซ่อมเราจะตรวจซ่อมยังไงแน่นอนนะครับการซ่อม power supply แบบนี้นะครับจะต้องซ่อมเย็นก่อนเท่านั้นนะฮะจะต้องซ่อมเย็นด้วยการดูด้วยตานะครับอย่าเพิ่งต่อไฟเข้ามานะครับถอดออกมาวัดเย็นก่อนถอดองค์ประกอบออกมานะครับดูลักษณะโดยรวมนะครับสอบถามอาการจากลูกค้าว่าอาการเป็นยังไงครับนะตัวนี้คุณครูเขาบอกว่าไม่นะครับไม่แล้วก็ช่างไฟก็บอกว่าไม่นะครับผมได้คำตอบแล้วไม่ใช่ไหม
แล้วมันไหม้จากตรงไหนล่ะเราก็มาดูนะครับมันไหม้จากตรงไหนเนี่ยเห็นไหมเจอคาปาซิเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับให้ดูคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับมีอาการปูดออกมานะครับปูดออกมานะครับมีการระเบิดนะครับแล้วก็หลอมละลายนะครับอาจจะโดนความถี่สูงเข้ามารบกวนนะครับคาปาซิเตอร์ที่ใช้ในการกรองความถี่ทางไฟเข้าของไฟสูงเนี่ยนะครับช่วยในการป้องกันสัญญาณรบกวนหรือสไปร์นะครับอย่างเช่นฟ้าแลบฟ้าผ่านะครับกรองความถี่สูงนะครับกรองความถี่สูงลงกราวกรองความถี่สูงลงนิวตรอนนะครับกรองไปเลยนะครับกรองไปเลยนะครับไม่ต้องวิ่งเข้าระบบให้พูดง่ายก็คือมันจะจบกระบวนการที่ตรงเนี้ยนะครับถ้าเจอความถี่สูงมาเนี่ยให้มันจบกระบวนการที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวชั้นบายพาสลงกราวไปเลยนะครับตัวเนี้ยไหม้ระเบิดออกมาเห็นไหมเนี่ยเราได้1เบาะแสแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย1เบาะแสนะครับไหม้ระเบิดออกมาเราจะต้องแกะออกมาถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็วัดดูไดโอดบิดช็อตไหมไดโอดบิดก็น่าจะอยู่แถวนี้ก็เดี๋ยวเราไปลื้อนะครับเดี๋ยวเราไปลื้อดูนะครับก็ได้คำตอบแล้วนะครับตัวนี้ระเบิดถ้าเราวัดมอสเฟตนะครับเขาไม่ช็อตนะครับมอสเฟตไม่ช็อตนะแล้วก็วัด IC คร่าวๆตามหลักการวัด IC นะครับก็ทำไว้ให้หลายคลิปเลยนะครับวัดIC ก็วัดขาไฟเข้าเทียบกราวนั่นแหละวัดขา BWM เทียบกราววัดขาอะไรเทียบกราวถ้าเขาไม่ช็อตอะไรเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่เสียวัดทางฝั่งขาออกเป็นไงบ้างฝั่งขาออกไม่ช็อตไม่มีอะไรช็อตแล้วก็มาไล่ระบบไฟสูงดูจัดระบบให้เข้าที่แล้วก็ค่อยเปิดเทสได้นะครับการเปิดเทสก็ต่อผ่านหลอดแต่ยังไม่ต้องจัมป์ออนนะครับก็ปล่อยให้เข้ามานะครับแล้วก็อาจจะลองวัดไฟขาออกตรงนี้นะครับวัดดูคร่าวๆถ้าเขาออกนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ก็ต่อเข้าไปต่อใช้งานไปก็ถือว่าเสร็จนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปทำนะครับผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับก็ถือว่าแกะออกมายากนะครับเพราะว่าเขาจะทำมาพอดีกับเบ้านะครับทำมาพอดีกับเบ้าเลยนะครับเวลาดึงเราจะต้องค่อยๆสไลด์ออกนะครับสไลด์ออกด้านข้างแล้วเราจะตรวจซ่อมยังไงนะครับก็วงจรนี้นะครับดูแล้วน่าจะเป็นวงจรที่ออกแบบมาได้ดีนะครับเป็นมิตรกับช่างนะครับเป็นมิตรกับช่างยังไงนะครับเขาจะไม่ค่อยหยอดกาวมานะครับพอไม่หยอดกาวมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราตรวจซ่อมง่ายนะครับการออกแบบวงจรเขาถือว่าออกแบบมาได้มีมาตรฐานหรือเกินมาตรฐานนะครับเนื่องจากว่ามีชุด Soft Start Relay นะครับแล้วก็มี Capacitor ทาง High Power เนี่ยจัดเต็มแบบจุกๆ3ตัวเลยนะครับก็270ไมโครฟาราดคูณ3นะครับต่อขนานหรืออนุกรมนะครับก็น่าจะเป็นขนานนะครับน่าจะเป็นขนานนะครับจะขนานหรือไม่ขนานเราก็เช็คตัวโค้บวกได้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูเช็คว่าคาปาซิเตอร์เขาขนานกันไหมนะครับมิเตอร์เช็คนะครับถ้าบวกชนบวกถือว่าขนานบวกชนบวกถือว่าขนานนะครับลบชนลบอยู่แล้วครับบวกชนบวกขนานครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เห็นอยู่เนาะก็เห็นอยู่ว่าคาปาซิเตอร์กรองความถี่ทางฝั่งไฟสูงเนี่ยตัวนี้เป็นกรองความถี่ไฟลายนะครับหรือนิวตรอนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นความถี่สูงนะครับมาทางลายนะครับมันจะหลบหายไปที่นิวตันเลยจบกระบวนการที่ตรงนี้ไม่เข้าวงจรเพื่อให้ความถี่สูงนะครับบายพาสลงนิวตันไปเลยนะครับหรือกราวไฟบ้านนั่นแหละนะครับมันก็จะย้อนกลับไปครบกระบวนการตรงนี้เลยนะครับไม่มีการเข้าระบบมานะครับไม่มีการเข้าระบบมาทางไดโอดบริดนะครับไม่เล็ดลอดมาทางไดโอดบริดไม่ทำให้ไฟสูงทางคาปาซิเตอร์เนี่ย C400 DC เนี่ยหรือชุด DC เนี่ยนะครับชุด DC High Volt เนี่ยนะครับจะไม่ได้รับความถี่นั้นให้จบกระบวนการไปเลยที่ C ตัวนี้จะเป็นคนรับภาระไว้ถ้า C ตัวนี้ระเบิดเนี่ยมันเป็นไปได้สูงที่คลื่นความถี่สูงจะมาอาจจะฟ้าผ่านะครับหรือใช้งานไปนานๆเสื่อมสภาพไปเองนะครับเดี๋ยวเราไปวัดก่อนนะครับวัดว่าเขาช็อตไหมนะครับเขาระเบิดมาแบบนี้เขาช็อตไหมแล้วก็วัดค่อมไปเลยนะครับตรงนี้นะตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้นะวัดค่อมไปเลยช็อตไหมไม่ช็อตแต่ก็ถือว่ามีการลีกนะครับจริงๆไลน์กับนิวตันเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ย
นะครับระหว่างไลน์กับนิวตันเนี่ยจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเชื่อมกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าความต้านทานเท่าไหร่ก็ช่างนะครับมันจะเป็นอนันต์นะครับเพราะว่าไฟไลน์กับนิวตันเนี่ยเขาจะไม่ให้มันแตะกันโดยตรงอยู่แล้วแต่บางทีมันจะอาจจะแตะด้วยตัวต้านทานระดับ1เมกะโอห์มที่ต่ออนุกรมกันหลายตัวนะครับพวกนั้นก็จะเป็นการทำให้มีการดึงดูดขึ้นความถี่นะครับมีการกรองความถี่ไปในรูปแบบหนึ่งนะครับมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมวัดย่านความต้านทานนะครับระหว่างไลน์กับนิวตันเนี่ยมีความต้านทาน 4K เท่านั้นเองนะครับมันเป็นไปได้ต่ำมากนะครับนั่นแสดงว่านะครับระหว่าง C ตัวนี้นะครับถ้ากรองไลน์มานิวตันเนี่ยแสดงว่ากระแสไฟ AC เนี่ยจะวิ่งข้ามขั้วกันได้เลยนะครับมันก็จึงทำให้ตัวนี้ระเบิดนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆคือกระแสรั่วนะครับกระแสรั่วนะครับเดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับไลน์หรือนิวตันเดี๋ยวเราได้รู้เนี่ยนะครับเขาเขียนว่าไลน์เนี่ยเราก็วัดตรงนี้ได้ตัวนี้นะครับเนี่ยไลน์นิวตันเนี่ยเราใช้จุดตรงนี้เป็นตัวยึดได้เลยเดี๋ยวผมคว่ำไปวัดย่านไดโอดนะครับไลน์นะครับตามทฤษฎีที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นะครับไลน์เนี่ยมันจะวิ่งตรงไปที่ตัวคาปาซิเตอร์ตัวหนึ่งเลยเนี่ยครับมันวิ่งมาที่ตัวนี้เห็นไหมครับนะครับก็คือคาปาซิเตอร์ตัวที่ระเบิดนี่แหละนะครับมันจะกรองความถี่สูงเนี่ยลงนิวตรอนนะครับตัวนี้ไลน์นะไลน์นะครับตัวเนี้ยก็ต้องเป็นนิวตันเพราะว่ามันจะกรองความถี่สูงลงนิวตันใช่ไหมตัวนี้เป็นนิวตันนะครับเนี่ยใช่นิวตันนะครับเห็นไหมไลน์กรองความถี่สูงลงนิวตันถ้าเกิดขึ้นความถี่สูงมาหรือฟ้าผ่าไฟกระชากเนี่ยเกิดสัญญาณสไปร์เนี่ยนะครับความถี่นั้นน่ะจะวิ่งลงนิวตันไปเลยความถี่นั้นจะวิ่งทะลุคาปาซิเตอร์ไปเลยนะครับแต่ตอนนี้คาปาซิเตอร์ตัวนั้นน่ะมีค่าตกค่อมนะครับหรือมีค่าความต้านทานอยู่แค่ 4,000 โอห์มนะครับมันก็อาจจะเป็นผลมาจากการระเบิดมันเลยรั่วหรือขึ้นความถี่ตัวนั้นน่ะทำลายคาปาซิเตอร์ตัวนี้มันเลยรั่วแล้วฟิลไม่ขาดด้วยนะครับฟิลไม่ขาดด้วยนะฟิลอยู่นี่นะครับฟิลอยู่นี้นะครับถ้าเราวัดจากไลน์นะครับวัดจากไลน์มาถึงคาปาซิเตอร์ได้เนี่ยแสดงว่าไฟ AC เนี่ยไลน์เนี่ยวิ่งทะลุฟิลมาแล้วแสดงว่าฟิลไม่ขาดอันนี้ไลน์นะครับไลน์มาฟิลนะฟิลมานี่นะครับเนี่ยฟิลมานี่ฟิลไม่ขาดนะครับพอฟิลเสร็จปั๊บนะครับตรงนี้ก็จะเป็น L นะครับเป็น L ที่ดูดซับพลังงานระหว่างกันนะครับเพื่อสลายสัญญาณนะครับเพื่อให้สัญญาณสมูทนะครับกำจัดคลื่นรบกวนนะครับหรืออาจจะเป็นการป้องกันคลื่นความถี่นะครับทั้งออกและเข้าอะไรประมาณนั้นนะครับในเชิงลึกฟิลไม่ขาดคาปาซิเตอร์รั่วนะครับเกิดผลเสียอะไรกับระบบข้างในไหมนะครับระบบข้างในจะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับถ้าเกิดการช็อตทางฝั่งไฟ AC เนี่ยจะไม่เกี่ยวอะไรกับไฟ DC เลยนะครับน้อยมากที่จะเกี่ยวน้อยมากก็คือมันรั่วหรือมีควันนะครับผู้ใช้เนี่ยรับรู้ได้ว่ามีควันก็ปิดเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเซฟตี้นะครับถือว่าเป็นเซฟตี้นะครับถามว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดไหม้แบบเนี้ยนะครับถ้าไม่มีคนอยู่เกิดเพลิงไหม้ในสำนักงานไหมนะครับไม่เกิดนะครับไม่เกิดนะเพราะอะไรครับเพราะว่าในตัว power supply เนี่ยนะครับไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับมันไหม้มันลุกมันก็ลุกเฉพาะไอ้ตรงนั้นมันไหม้มันลุกมันก็ลุกเฉพาะไอ้ตัวนั้นมันจะเผาตัวนั้นไปเฉยๆถ้าตัวนั้นถูกออกแบบมามีการติดไฟได้อย่างเช่นเป็นพลาสติกที่ติดไฟได้เนี่ยมันก็จะไหม้ตรงนั้นหมดไปเฉยๆหมดเชื้อเพลิงพอหมดเชื้อเพลิงถ้าเกิดเปลวไฟหยุดแค่นั้นมันก็ทำให้เปลวไฟไม่กระจายนะครับแต่ถ้าเราเผลออาจจะไปวางกระดาษไว้บนตูด power supply เนี่ยจุดตรงนี้แหละจะสำคัญไปวางกระดาษไว้บน power supply นะครับเมื่อ power supply มีการเผาไหม้สูงนะครับเกิดความร้อนเนี่ยนะครับอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับก็จุดตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นบนคอมพิวเตอร์นะครับแล็ปท็อปนะครับไม่ควรจะวางกระดาษใกล้หรือวางใช้งานบนกระดาษหรือไม่ควรจะวางกระดาษบนคอมพิวเตอร์นะครับเพราะอะไรนะครับนี่แหละก็เพราะอันนี้นะครับเมื่อเกิดเพลิงไหม้นะครับหรือเกิดการลัดวงจรนะครับทางไฟ AC เนี่ยนะครับมันก็จะเผาแค่ตรงนั้นนะครับมันจะไม่ได้เผาวงจรทั้งหมดนะครับ
ถ้าตรงนั้นน่ะติดไฟง่ายไฟก็จะลุกพรึบเลยแต่ถ้าตรงนั้นถูกออกแบบมาไม่ให้ติดไฟนะครับมันก็แค่จะหลอมละลายนะครับหลอมละลายไม่เกิดเพลิงไหม้ไม่เกิดเชื้อเพลิงมันก็จะมีควันออกมาให้เราเนี่ยรับรู้ได้นะครับก็ถือว่าตาดูหูฟังนะครับจมูกดมอะไรแบบนั้นนะครับประมาณนั้นตัวนี้เราพบว่าฟิลไม่ขาดนะครับแล้วยังไงไดโอดบิดล่ะวัดย่านไดโอดนะไดโอดบิดจะเป็นอยู่ตรงนี้1 2 3 4เนี่ยไดโอดบิดมี4ขามีตัวเดียวนะครับไม่มีการต่อขนานนะครับหรือไม่มีการก็คือตัวเดียวเลยนะครับเราจะรู้ว่าขาเข้าทางไหนนะครับเราก็วัดจากลายนี่แหละลายเนี่ยมันจะวิ่งไปไดโอดบิดที่ขาใดขาหนึ่งของไดโอดบิดวิ่งมาที่ขานี้นะครับแล้วยังไงต่อนะครับวิ่งมาที่ขานี้แสดงว่าก็จะมีการคัดกรองประจุนะครับมีการคัดกรองประจุเนี่ยคัดกรองมาทางนี้นะครับเนี่ยแสดงว่าประจุบวกวิ่งมาทางนี้แสดงว่าถ้าอันนี้เป็นลายอันนี้ก็ต้องเป็นนิวตรอนนะครับนิวตรอนก็สามารถคัดประจุมาได้ลายนิวตรอนนะครับวัดสลับกันนะครับวัดสลับกันนะจะต้องไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะครับลายสามารถคัดกรองมาได้นะครับคัดกรองประจุมาได้สลับกันสิไม่ขึ้นนะครับจากประจุลบบ้างอันนี้ประจุลบนะประจุลบมาลายจะต้องมีค่าตัวค่อมวัดสลับกันจะต้องไม่ขึ้นนะครับแบบนี้ไดโอดบิดไม่เสียแล้วนะครับแบบนี้ไดโอดบิดไม่เสียนะครับแบบนี้ไดโอดบิดไม่เสียแล้วนะครับถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับคราวนี้เราก็จะวัดตรงคาปาซิเตอร์นี่แหละนะครับมอสเฟตที่ใช้ในการสวิตช์ความถี่สวิตช์ไฟเนี่ยนะครับแปลงไฟเป็นไฟไฮโวลต์เนี่ยเป็นไฟ12โวลต์ออกไปใช้งานเนี่ยนะครับมันจะต้องมีมอสเฟตสวิตช์มอสเฟตตัวสวิตช์เนี่ยมันจะมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่สวิตช์ไฟ400ลงกราวหรืออาจจะไม่มีก็ช่างนะครับเราก็วัดก่อนนะครับอย่างน้อยเราก็วัดค่าตกค่อมตัวคาปานี่แหละนะครับวัดตัวคาปานะครับค่าตกค่อมดีนะครับค่าตกค่อมสูงนะครับตัวเก็บประจุเสื่อมไหมเช็คตัวเก็บประจุนะครับมีค่าสูงนะครับจะวัดนานขึ้นนิดนึงตัวเก็บประจุดีนะครับตัวเก็บประจุดีแล้วก็ไม่ช็อตด้วยไม่ช็อตด้วยนะคราวนี้เราวัดมอสเฟตคร่าวๆนะครับวัดมอสเฟตระหว่างขา2ขา3วัดเอาคร่าวๆครับวัดคร่าวๆขออย่าให้มีตัวใดตัวหนึ่งดังปี๊บนะครับวัดคร่าวๆจบแล้วนะครับเนี่ยนี่แสดงว่าระบบไฟปกติแล้วนะครับระบบไฟปกตินะครับแล้วก็เปลี่ยนคาปาตัวที่มีปัญหาเนี่ยออกได้เลยเราวัดฝั่งไฟขาออกบ้างนะครับขาออกบางทีเราก็จะไม่รู้หรอกนะครับ power supply บางทีมันไม่ใช่เป็นมาตรฐานที่เราซ่อมทั่วไปนะครับเราก็ใช้การจินตนาการเอาก็ได้นะครับการจินตนาการก็คืออะไรนะครับเราก็หาคาปาซิเตอร์ขั้วบวกขั้วลบครับขั้วบวกขั้วลบตรงนี้ผมเจอแล้วนะครับเจอขั้วลบแล้วนะครับตรงนี้นะครับเป็นขั้วลบตรงนี้เป็นขั้วบวกนะวัดนิดนึงนะครับบวกช็อตลบไหมเช็คแค่นั้นแหละแบบนี้ไม่ช็อตนะครับถือว่าความต้านทานดีนะครับวัดค่าความต้านทานนิดนึงโอเคนะครับความต้านทาน200โอห์มนะครับใช้ได้นะครับไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตโอเคแล้วนะครับไม่ช็อตวัดคร่าวๆนะครับวัดคร่าวๆอันนี้ไม่ช็อตนะครับเขามีค่าตกค่อมอยู่นะครับมีค่าความต้านทานอยู่ตัวนี้ความต้านทานเขาจะต่ำบางทีเขาทำมาแบบนี้นะครับเขาทำมาแบบนี้โหลด R นี่คืออะไรนะครับความหมายก็คืออยู่ดีๆเนี่ยไฟจะหายไปแล้วนะครับเนี่ยความหมายของโหลด R ถ้าไฟเข้ามา10แอมป์เนี่ยนะครับถ้าความต้านทานนั้นทำให้ไฟหายไปได้1แอมป์เนี่ยไฟก็จะหายวับลงกลางไปเลย1แอมป์นะครับเพื่อให้สัญญาณสมูทนะครับเพื่อเหมือนกับว่าเพื่อเป็นการล็อกแรงดันนะครับล็อกแรงดันไม่ให้แรงดันวิ่งดีดนะครับไม่ให้แรงดันเนี่ยวิ่งดีดหนีจนสมมติว่าตอนสวิตช์มาเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยถ้าเราไม่มีโหลด R เนี่ยนะครับแรงดันอาจจะพุ่งไป30โวลต์เลย
นะครับจะทำให้โหลดเสียหายได้แต่ถ้ามีโหลด R เนี่ยกระแสเนี่ยจะวิ่งลงกาวไปเลยนะครับจะเป็นการบังคับกระแสให้ลงกาวไปเลยฟรีๆเลยนะ1แอมป์สมมติแต่ว่าตัวต้านทานตัวนั้นจะต้องเป็นตัวต้านทานที่ชนิดทนกระแสได้ดีด้วยนะครับมันถึงจะเป็นโหลด R ได้นะครับโหลด R นี่ก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าโหลดกินไฟฟรีครับโหลดกินไฟฟรีนะครับแต่ไม่ให้แรงดันวิ่งโดดนะครับถ้าแรงดันวิ่งโดดเนี่ยนะครับโหลดจะเสียหายได้นะครับประมาณนั้นตัวนี้ไม่มีอะไรครับตัวนี้ไม่มีอะไรก็จะเป็นพวกชุด IC PWM นะครับก็เหมือนเดิมเนื่องจากว่าถ้าเราดูคร่าวๆเนี่ยเขาไม่เสียเราก็ไม่ต้องไปวัดครับถ้าเกิดว่าเราวัดเราอาจจะงานเข้าได้นะครับประมาณนั้นก็ขอไม่วัดนะเพราะว่าเราซ่อมตามอาการนะครับครับผมเราก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้เปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับชนิดกรองความถี่สูงนะครับสำหรับการกรองความถี่ไฟลายนะครับกรองความถี่ลายลงนิวตันเลยนะครับเพื่อรัดกระบวนการนะครับรัดกระบวนการให้มันจบไซเคิลนะครับไม่ต้องให้ไหลเข้าระบบวิธีการกรองเขาจะกรองยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาวาดเป็นบล็อกไดอะแกรมนะครับของวงจรชุดพวกนี้นะครับว่าเขาทำหน้าที่อะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับเผื่อสนใจเพิ่มเติมนะครับก็จะได้นำไปต่อยอดได้นะครับปกติเนี่ยไฟบ้านเนี่ยจะเป็นคลื่นความถี่50 เฮิรตซ์แบบนี้นะครับเป็นไซน์นะครับไซน์50 เฮิรตซ์นะครับถ้าตัวเนี้ยคือ1 วิเนี่ย1 วินาทีเนี่ยนะครับจะขึ้นลงเนี่ยนะครับ50 ครั้งนะครับเราเรียกว่า50 เฮิรตซ์นะครับเขานับจากตรงไหนถึงตรงไหนนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจตรงนี้ที่ผมว่าเนี่ยเพื่อนๆต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับเขาอาจจะวัดตรงเนี้ยนะครับขึ้นลงเนี่ยขึ้นลง1ไซเคิลหรือจะนับเป็นลูกก็ได้นะครับนับถ้านับเฉพาะหัวเนี่ยนับเฉพาะหัวเนี่ยจะง่ายนับเฉพาะหัวเนี่ยขึ้นสุดลงสุดเนี่ยนับ1นะครับเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะนับเป็น1ตรงนี้ก็ได้หรือจะนับเต็มลูกเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เต็มลูกเนี่ยอย่างเงี้ยเต็มลูกก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามให้นับยอดเนี่ยได้50 ครั้งต่อวินาทีเนี่ยเราเรียกว่า50 เฮิรตซ์แต่ว่าตอนที่ไอ้เจ้าตัวคาปาซิเตอร์ตัวเนี้ยมันระเบิดเนี่ยสมมุติว่าถ้ามันได้รับความถี่สูงนะมันจะได้รับความถี่แบบไหนนะครับสมมุติว่าปกติไฟบ้านเนี่ยมันจะเป็นคลื่นแบบนี้ถูกไหมแต่ว่าในจังหวะที่เจ้า C ตัวนี้ระเบิดเนี่ยนะครับคลื่นความถี่ตัวนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นความถี่ที่สูงมากนะครับใน1 วินาทีเนี่ยยังไม่ถึง1 วินาทีเลยสมมติแค่ระหว่าง1 ลูกเนี่ยนะครับระหว่าง1/50 s เนี่ย1/50 วินาทีเนี่ยเกิดขึ้นตรงนี้แค่1/50 วินาทีเนี่ยนะครับเนี่ย C ตัวนี้จะเป็นคนกรองความถี่พวกนี้ลงกราวไปให้เพราะฉะนั้นตรงนี้พอมันกรองความถี่ไปเนี่ยนะครับตรงนี้อาจจะไม่เหลือคลื่นเลยนะครับมันกรองลงไปนะครับมันก็ไม่เหลือคลื่นหรือมันอาจจะลบไปลบความถี่หายไปนะครับสมมุติว่าไอ้เจ้าความถี่นั้นน่ะนะครับมันมีมาแป๊บเดียวเนี่ยไซเคิลต่อไปมันก็จะเป็นความถี่ที่สมบูรณ์ใหม่นะครับแบบนี้นะตัวเนี้ยเราเรียกว่าความถี่สูงแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างขึ้นความถี่สูงแบบนี้มันอาจจะแปลกปลอมเข้ามาในบ้านเรานะครับอย่างเช่นมีการก่อสร้างนะครับอยู่ข้างบ้านนะครับแล้วก็มีการใช้พวกสว่านหินเจียนะครับหนักๆนะครับเครื่องเชื่อมเหล็กหนักๆนะครับเครื่องเชื่อมเหล็กที่เชื่อมอาคารเชื่อมเหล็กอะไรแบบนี้นะครับพวกนั้นจะใช้คลื่นความถี่สูงมากในการเชื่อมเหล็กนะครับมันจะเป็นสัญญาณตื้อนะไอตอนเชื่อมเหล็กนะมันจะเป็นคลื่นความถี่แบบนี้นะครับคาปาซิเตอร์เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่กรองความถี่พวกนั้นนะครับที่แปลกปลอมเข้ามาหรือรบกวนสายไฟเนี่ยให้หายไปเลยนะครับหายลงกราวไปหรือหายจบกระบวนการไปนิวตันเลยจบกระบวนการไปนิวตันนะครับไม่ให้มันเข้าระบบไปอะไรแบบนั้นนะครับก็คือให้มันช็อตกันไปเลยให้ตรงนี้มันช็อตกันไปเลยช็อตปุ๊บให้หายไปเลยให้มีการหักล้างสัญญาณนะครับตามที่ผมจินตนาการไว้นะให้ระหว่างไลน์กับนิวตันเนี่ยมันหักล้างกันเองนะครับหักล้างมันก็ลบหายไปเหมือนกับอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยแหละไอ้คาปาซิเตอร์เนี้ยจะทำให้ความถี่หายไปหรือทำให้มันไปลงกราวนะประมาณนั้นนะครับนี่คือลักษณะของสมมุติฐานหนึ่งที่ไอ้เจ้าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เขาระเบิดนะครับ
สมมุติฐานที่2ก็คือเขาเสื่อมไปตามกาลเวลานะครับเสื่อมไปตามกาลเวลานะก็ว่ากันไปนะครับแล้วคาปาซิเตอร์ตัวเมื่อกี้นะครับเขาอยู่ยังไงในวงจรนะครับเราไปดูนะ AC นะครับไลน์นะครับนิวตันไลน์กับนิวตันมาเนี่ยในสเต็ปแรกเลยเนี่ยอาจจะมีการกรองด้วย1ชั้นนะครับกรองด้วย1ชั้นเนี่ยก็จะเป็นความจุแบบน้อยๆครับก็นิยมใช้1ไมโครนะครับ1ไมโครนะครับอาจจะมี1ตัวก่อนนะครับเนี่ย1ตัวนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมมีอยู่1ตัวนี่มี1ตัว2ตัว3ตัวเนี่ยเขามีถึง3ตัวเขาจะมีกรองระหว่างกันอีกเห็นไหมครับมีการบล็อกนะครับบล็อก1ตัวเสร็จปั๊บนะครับแล้วก็จะมีขนลวดนะครับขนลวด L นะครับเพื่อกรองความถี่ระหว่างกันให้ทิ้งไปนะครับแบบนี้ขนลวด L เนี่ยตัวนี้มีถึง2จุดเลยนะครับ2จุดถือว่ามีการกรองที่หนักแน่นมากนะครับ2จุดเลยนะครับพอหมดจากการกรองนะครับก็จะมี C อีกนะครับ1ไมโครนะครับ1ไมโครจากนั้นก็กรองอีกทีนะครับกรองอีกทีแบบนี้นะครับเนี่ยกรองอีกทีนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็มีกรองออกอีก1ไมโครนะครับนี่จากนั้นก็จะไปเข้าฟิลฟิลอาจจะมาก่อนนะครับจากนั้นก็คือเข้าไดโอดบิดเลยนะครับเข้าไดโอดบิดเลยนะครับไดโอดบิดเข้าไดโอดบิดนะครับตรงนี้ก็จะมีอะไรล่ะนะครับอาจจะเป็นขนลวด PFC นะครับขนลวด PFC หลังจากขนลวด PFC ก็จะเป็นไดโอดจากนั้นก็จะกรองความถี่ด้วยแคปใหญ่นะครับแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นการบูสต์นะครับการบูสต์ PFC นะครับเนี่ยสวิตช์ลงกลางเนี่ยตรงนี้เป็นวงจร PFC นะครับสวิตช์ปั๊บนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไดโอดนะครับบายพาสไปเลยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยบางทีเขาจะเป็นแบบนี้ในวงจรนะครับนี่ตัวที่ระเบิดไปเนี่ยก็คือตัวด้านในเขาแตกนะเขาเสียนะครับเขียนว่าแตกนะครับเขาเสียก็คือตัวนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากการทำงานหนักวัดดูไดโอดไม่ช็อตนะครับถ้าเกิดคลื่นความถี่สูงจากฝั่งนี้หรือการใช้งานจากฝั่งนี้หนักมากทำให้ตัวนี้ช็อตก็ได้เพราะว่าตัวนี้อาจจะเป็นการกรองฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับไม่น่าจะเกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับถ้าตัวนี้ช็อตเป็นไปได้ไหมที่MOSFET PFC ช็อตก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับความถี่สูงรั่วมาจากคาปาซิเตอร์เนี่ยมันเป็นไฟตรงแล้วความถี่สูงรั่วมาน่าจะเป็นไดโอดบิดช็อตตัวนี้เวลาสวิตช์สัญญาณจะเกิดขึ้นความถี่สูงอยู่ตรงนี้ถ้าตัวนี้ช็อตปุ๊บมันระเบิดมาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นไปได้ความถี่สูงมาจากฝั่งนี้มันก็จะระเบิดตรงนี้ถ้าเราวัดไดโอดบิดดูเนี่ยนะครับเขาไม่ช็อตนะก็วัดให้ดูแล้วนะไม่ช็อตนะครับวัดสลับกันไม่น่าจะช็อตหรือลีกนะครับก็เดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้หลอดถ่วงต่อเข้ามานะครับเราก็ลองเดินระบบดูนะครับถ้าเห็นไฟออกเนี่ยครับ12โวลต์ทางฝั่งออกเนี่ยก็น่าจะใช้งานได้นะครับครับผมเราก็มาต่อกันนะครับก็เดี๋ยวผมต่อไฟเข้ามานะครับหลอดไฟที่เห็นนะครับก็คือถ่วงนะครับระหว่างฟิลนะครับเมื่อมีการดึงกระแสสูงเนี่ยหรือว่าเวลาที่เขาช็อตเนี่ยนะครับหลอดเนี่ยจะเป็นตัวบล็อกกระแสในระดับแรกนะครับหลอดไฟเนี่ยจะเป็นตัวบล็อกกระแสถ้าเกิดกระแสพยายามจะผ่านมากเนี่ยหลอดก็จะสว่างมากปลายทางของหลอดไฟหรือระบบเนี่ยก็จะได้รับกระแสน้อยนะครับพอได้รับกระแสน้อยเนี่ยเนื่องจากว่ากระแสส่วนหนึ่งเขาถูกเผาไปแล้วไงกระแสส่วนหนึ่งเนี่ยเขาถูกเผาหรืออะไรไปแล้วในนี้นะครับถ้าเราเห็นหลอดตัวนี้นะครับเขาสว่างขึ้นมาวาบเนี่ยวาบแล้วติดแช่นานนะครับนั่นหมายความว่าข้างในนี้เสียหายเดี๋ยวผมเปิดไฟเข้ามานะ3 2 1หลอดไม่สว่างเปิดเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองปิด
ได้ยินเสียงรีเลย์แป๊กอยู่นะครับอันนี้มันคืนตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ผมปิดสวิตช์แล้วนะแต่ว่าได้ยินเสียงรีเลย์อยู่เดี๋ยวผมวัดไฟ DC ก่อนอย่างน้อยถ้าไฟเขาวิ่งเข้ามาได้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นไฟ DC มีไฟ DC นะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาหล่นลงแล้วนะครับเขาหล่นลงแล้วเดี๋ยวเราลองเปิดไฟเข้ามาอีกที3 2 1แล้วเราลองปิดดูนะครับปิดแล้วลองมาวัดไฟดูเนี่ยครับไฟเข้ามาเรียบร้อยนะไฟเข้ามาจนถึงคาปาซิเตอร์เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มีไฟเรียบร้อยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมเปิดแช่เข้ามาเลยนะครับจากนั้นผมจะลองวัดขาออกเลยนะครับวัดขาออกมีไฟไหมนะครับค่อยๆวัดนะครับลองดูนะวัดไฟ12 โวลต์เลยนะครับ12 โวลต์ไม่มีไฟนะครับมีไฟอะไรบ้างมีไฟอะไรให้วัดนะครับไฟ5 โวลต์ล่ะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดไฟเข้ามาอีกทีนะครับเดี๋ยวเราลองวัดไฟสแตนด์บายดูลองวัดไฟสแตนด์บายดูอันนี้ไฟ12 โวลต์นะยังไม่ออกตอนแรกนะครับวัดไฟสแตนด์บายดูมีไฟสแตนด์บายครับนี่นะครับมีไฟสแตนด์บายครับ5 โวลต์ออกแล้วไฟ12 โวลต์ยังไม่ออกนะ12 โวลต์จะมาหลังนะครับวิธีการสังเกตนะครับ power supply นะครับที่ตัวนี้จะเป็น power supply ที่ดีไซน์มาโดยเฉพาะสำหรับคอมพิวเตอร์ตัวนั้นนะครับ power supply ตัวนี้จะทำไฟออก2ชุดหนึ่งจะออก5 โวลต์กับชุดหนึ่งออก12จะไม่เหมือนกับ power supply ของคอมพิวเตอร์ตลาดทั่วไปนะครับ power ตลาดทั่วไปเนี่ยจะมีไฟ12 โวลต์5 โวลต์แล้วก็ 3.3 นะครับเวลาเราสังเกตนะครับเราก็สังเกตจากคาปาซิเตอร์เนี่ยเราก็สังเกตจากลายไฟนะครับลายไฟ12 โวลต์เนี่ยบางทีถ้าเราวัดมันไม่มีนะครับเราก็หาลายไฟ5 โวลต์ถ้าลายไฟ5 โวลต์มาเนี่ยแสดงว่าไฟเข้าระบบเรียบร้อยนะครับนี่ก็สามารถไปประกอบนะครับแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมไปประกอบเลยแล้วก็ลองเปิดเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับก็คงจะไม่ระเบิดไม่อะไรแล้วเพราะว่าการเปิด power supply แบบนี้นะครับมันจะต้องเสียบเข้ากับสล็อตเนื่องจากว่า pin out อะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่สามารถจัมป์ออนได้นะครับอาจจะทำให้ระบบเสียหายได้นะครับเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งไล่นั่งอะไรมากนะครับก็บางอย่างนะครับเราก็ศึกษาแบบไม่ต้องลงลึกมากบางอย่างก็ต้องศึกษาแบบลงลึกอันนี้กราวนะครับกราวอันนี้ไฟ5 โวลต์ครับไฟ5 โวลต์ออกนะ 5.3 นะครับไฟแรงนะครับไฟแรงนะครับก็เดี๋ยวรอให้ไฟสูงลดนะครับไฟสูงลดแล้วนะครับลดแล้วนะครับถอดปลั๊กออกมานะครับเรียบร้อยนะครับระบบข้างในรอดครับตัวนี้ไหม้นะครับตัวนี้ชื่อเรื่องคือข้างนอกไหม้ข้างในรอดนะครับแขวนพระดีครับแขวนพระดีนะครับทำบุญมาเยอะครับทำบุญมาเยอะแขวนพระดีมีพระดีนะครับถือว่าได้ข้อคิดเลยนะครับตัวนี้จับได้แล้วนะครับเนี่ยจับได้แล้วเพราะว่าเราเคลียร์ประจุเรียบร้อยนะครับเคลียร์ประจุเรียบร้อยก็จับแล้วปลอดภัยนะครับตัวนี้นะใส่ไปให้นะครับศักยภาพเขานะครับของตัวนี้ก็อย่าได้ดูถูกนะครับก็ถือว่าเป็นที่นิยมใช้มากเหมือนกันนะครับคาปาซิเตอร์แบบนี้นะครับขอให้ได้ความจุ1 ไมโครฟาราดนะครับ1 ไมโครฟาราดเนี่ยนะครับแล้วก็ทนแรงดัน250 โวลต์นะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันกับพวกนี้เพียงแต่แพ็กเกจเขาอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้ใหญ่มากนะครับในทีวีนะครับใน power supply ตลาดนะครับก็ใช้รุ่นพวกนี้เยอะนะในทีวีก็พบเห็นเยอะเลยแบบนี้นะครับก็ทนเหมือนกันนะครับก็จุด AC ตรงนี้นะครับที่เขามีไว้เนี่ยนะครับก็เพื่อป้องกัน AC line นะครับเอาไว้กรองนะครับกรองความถี่ทางขาเข้ามานะครับถ้าเขาเล็ดลอดเข้ามาได้เนี่ยนะครับก็จะถูกกรองออกไปนะหรือถ้าใช้ไปเป็นเวลานานๆนะครับเขาก็อาจจะเสื่อมอายุเขานะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ข้างนอกไหม้ข้างในรอดนะครับทำบุญมาด้วยอะไรตัวนี้ต้องมีพระดีแน่ๆนะครับต้องมีพระดีแน่ๆโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมไปทดสอบนะครับก็บางทีอาจจะลงไว้ในช็อตนะครับบางทีอาจจะลงเป็นพอดแคสต์อะไรก็ฝากติดตามนะครับก็กดไลค์กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดนะครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ว้าว very good